ตั้งชื่อเพลงดีค่ะก็วันนี้มาชายหาดเฉวงนะคะมาเพื่อน3 คนค่ะไปถึงตาถึงยายก่อนค่ะตอนแรกขากลับมา5ค่ะตอนแรกไป3ค่ะขากลับมี5ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเรามานั่งข้างร้านอะไรไม่รู้นะคะร้านอะไรก็ไม่รู้เขาจะไล่เราไหมคะไม่เคยมีเครดิตนี่ก็ชายหาดมีคู่รักค่ะมาเดินกันอยู่2 คนเดี๋ยวจะให้ดูแวบๆนะคะเห็นไหมคะเพื่อนค่ะคู่รักแห่งปีค่ะแต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะคะอุบไว้เดี๋ยวเขาด่าค่ะมีกับวัยรุ่นด่าค่ะเมื่อกี้น้องฝ่าไฟแดงก็เห็นป้าเขาผ่าไฟแดงนะคะก็เลยอยากจะผ่าด้วยแบบมีป้าเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเขาอะค่ะผ่าตามเขาอะที่จริงก็ไม่กล้าผ่าหรอกเห็นเขาผ่าก็เลยผ่าถ้าป้าตายหนูก็ตายด้วยคือหนูก็พลอยไปด้วยอะพลอยตายไปด้วยทะเลตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ไฟสวยมากค่ะที่นี่สมุยเห็นต้นมะพร้าวไหมเยอะต้นมะพร้าวในกรุงเทพก็มีค่ะบ๊ายบาย